สบายดีสวัสดีครับ Hello everyone no ต้นสโนว์เลยพี่น้องเลยโอ้ทั้งไอทั้งสโนว์ได้ลงมาเลยมีน้ำก้อนพร้อมปนมื้อนี้ซันเดย์เลยพี่น้องเด้อซันเดย์มืดมีบ้านเจ้ามีบ่อนี่มีบ่อน้ำสโนว์บ้านเจ้า เขาจะขวดอะไรแต่ว่ามันลงมาหลายมื้อนี้วันทิศมืดมืดมองย่างดิเนาะไปส่งข้าวสันพวกย่านสโนว์มันติดชงนะบ้านไปก็มีว่าเนาะทั่วอเมริกาแล้วพี่น้องเต็มแต่ว่ารถยังสิได้ไปส่วนเพิ่นอยู่ได้แต่ว่าโอ้เดี๋ยวนี้เสียงน้ำก้อนตกเห็นบ่ได้ยินบ่พี่น้องน้ำก้อนทั้งอันสโนว์ปนกันแต่ว่าโอเลี้ยงใส่โอเลี้ยงใส่น้ำแข็งได้ใส่น้ำก้อนได้ขาดเนาะอยู่บ้านบนเจ้าบนพวกเจ้าก็มีคือกันแหล้วบนจะบ้านคอยเนาะเอาอยู่นี่ไม่แห้งเหมือนทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อมื้อนี้ต้มเฟอกินพี่น้องอากาศหนาวสิกินเฟอสุดแซ่บเอ้า stay home be safe เหมือนทุกคนเด้อ warm stay warm bye เลิฟ